ริเวียสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ DIY with Kate อีกแล้วนะคะหนูเคสค่ะ วันนี้หนูมีน้องๆมาช่วยกับหนูเพียบเลยนะคะแนะนำตัวได้เลยค่ะอันนาค่ะคารีค่ะมาครับวันนี้นะคะน้องๆก็อยากให้หนูทำสลามนะคะหนูก็เลยไปซื้ออันนี้มาเลยนะคะเป็นเซตของเอลเมอร์นะคะเป็นสีเซตสะท้อนแสงนะคะGlow in the Dark ค่ะวันนี้หนูก็จะให้น้องๆทุกคนมาช่วยหนูทำกันนะคะงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะส่วนทุกอย่างที่เราต้องใช้ก็จะมีกาวใสนะคะแล้วก็เป็นสีกาวนะคะมีสีม่วงสีชมพูสีส้มสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองอ่อนๆเขียวๆนะคะและสิ่งที่เราต้องใช้อีกอย่างก็คือ Magical Liquid นะคะอันนี้มันเป็นของเอลเมอร์นะคะจะทำให้กาวนะคะเกาะตัวกันเราก็ซื้อมาเป็น2แบบนะคะอันนี้เป็นแบบมีกลิตเตอร์นะคะแล้วก็นี้มันเหมือนเป็นแบบมีโฟมค่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเทกาวนะคะเทกาวให้หมดขวดเลยค่ะอันนี้คือทุกคนเทกาวคนละขวดนะคะใส่4 ขวดไม่ต้องหมดตัวแล้วตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่าเราจะบีบให้หมดขวดเลยนะคะหมดขวดยังไม่หมดขวดแล้วมีอีกเยอะเลยแม็กอย่างเยอะมากวันนี้นะคะแล้วก็เทกาวใส่ภาชนะเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะใส่ตัวนี้เลยก็คือ Magical Liquid นะคะขวดนี้เนี่ยคือ Magical Liquid ผสมกับเม็ดโฟมนะคะแล้วก็ขวดนี้ผสมกับกลิตเตอร์นะคะแคลรี่จะเอากลิตเตอร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เทให้นะเทใส่นิดเดียวก่อนนะคะแล้วค่อยเทใส่เพิ่มนะคะผสมเตอร์จะเป็นอย่างนี้คนเลยค่ะแล้วก็ของพิชาจะเอาอะไรพิชาเอากลิตเตอร์เหมือนกันนะคะเทลงไปเลยแบบนี้แล้วก็ของน้องแม่ก็กลิตเตอร์คนไปก่อนนะคะถ้าไม่พอค่อยเติมใหม่ไม่พอเหนียวไม่เป็นไรคนไปก่อนนะคะแล้วของหนูกับอันนั้นก็จะเป็นโฟมนะคะเฮ้ยมันจัดตัวเป็นก้อนแล้วนี่เลยแค่นี้จัดตัวเป็นก้อนแล้วมันจัดตัวเป็นก้อนแล้วอะเป็นโฟมเลยค่ะเฮ้ยจัดตัวเป็นโฟมจัดตัวเป็นก้อนแล้วจัดตัวเป็นก้อนแล้วจัดตัวเป็นก้อนแล้วต้องจัดตัวเป็นก้อนแล้วค่ะถ้ายังไม่พอก็เติมอีกหน่อยนึงเคยดูรู้สึกมันเหนียวไม่พอเหนียวเติมให้ทำให้ไปเหนียวอ่ะเหนียวอ่ะดูหนืดมากหนืดมากเลยเหนียวมากอ่ะหนืดเฮ้ยจัดตัวเป็นก้อนแล้วเลยเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะจับตัวเป็นก้อนแล้วเหนียวแล้วของใครเริ่มแล้วว่าดูใช่เริ่มเหนียวคนเลยค่ะแบบนี้หน่อยนะเราใช้เยอะหน่อยได้มาเป็นก้อนหน่อยหนึ่งตอนนี้เราก็ยืดให้ได้นะคะนี่ได้แล้วก้อนหนึ่งทุกคนก็ยืดอยู่ยืดถ้าเติมน้ำยาลงไปว้าวยืดเป็นก้อนแล้วยืดยาวมากเลยนะเนี่ย
แกะลิควิดย่อโอ้ช่วยคุณช่วยแบ็คพิงแบ็คพิงแต่ฉลามได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว นี่นะคะหนูก็ขอตัวไปเล่นสลามกับน้องๆก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนี่นะคะ วันนี้เราลืมไปเลยก่อนที่จะลาทุกคนไป อันนี้นะคะมันเป็นสลามโกลอินเดอะดักวันนี้เราจะไปทดสอบกันเลยค่ะ ว่าโกลอินเดอะดักหรือเปล่าให้จับแบบนี้รีบล้างมือ